อกมาจากป่านู่นไงนู่นเลยพายุถล่มลำพูนเฮ้ยเมื่อกี้สีดำนั่นคืออะไรดำนั่นโอ้โหเฮ้ยต้นไม้ก็ลอยไว้เนี่ยพายุจะมาอีกลูกแล้วเนี่ยอย่านะถ้าบอกว่าเลยเหรอก็ไม่รู้ว่าด้วยโอ้โหน้ำแรงมากฝนจะมาอีกลูกนึงด้วย